ดีก็ชนะได้แล้วเมื่อกี้มาเลยดีฟ้าทำอะไรวะเล่นเฟซนั่นเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ยิงเยอะขึ้นที่ 1ตรงนี้เลยเวลี่ไรค่ะโลโบสีมีคนใช้ยานเก่าด้วยนี่หว่าใช้ยานที่บอร์ดสร้างเนี่ยชื่อโลโบเสียงดังแล้ววะทีเดพอร์ตเพย์ต่อดูแมป3 2 1 go เฮ้ยคันนี้แม่งเท่ว่ะแรงอะโอ้มาถึงก็บินเลยครับเฮ้ยแม่งชื่อไต่เขาได้ด้วยทำไมกูทำไม่ได้ต้องไล่ล่าแล้วดูสิมีใครตายยังดูพวกมันบินเลยกูก็นำตายกูกี่คนดูด้วยใครฆ่าโอ้โดนแย่งใครฆ่านี่เต็มเอาอยู่ที่4เลยมึงจะแอบด้องหลังใช่ไหมอุ้ยกูเนี่ยโดนด้องหลังไอ้เครื่องบินลำนี้คือล่วงครับใครยิงกูยางอยู่ด้วยล้อหาย2ข้างเราแม่งซ่อมแซมก่อนแมปเรียบร้อยซ่อมไม่เสร็จเลยกูออกแง่พวกมันตายเกือบหมดเป็น1เป็นใครอุ้ยปืนรถถังชิ้นปืนรถถังเหรอขอตัดขาหน่อยดิอุ้ยไปแล้วกูหนีละโอ้โหแรงว่ะเอ้ยยานมันทันที่ยิงกูเนี่ยยิงนี่ดูยานพวกล้อหายออก ไงอีกรอบไหมเดี๋ยวใครอัปเดตทีหลังก่อนแพ้ว่ะโอ้ยได้ 2,000 ตังขึ้น10,000แล้วอ่ะเคเวลเนี่ยถ้าได้เวลเก็บตังได้มาแน่นอนคันที่กูอยากได้เนี่ยแต่เวลแม่งต้องใช้เวลเยอะแต่ใช้เวลไงเนี่ยถ้าซื้อแค่84,000เองเฮ้ยอันนี้มันซื้อนี่นี่วะใช้นี่ซื้อต้องเติม1 บาทหรือกี่บาทต้องเติมเยอะแต่ก็ต้องรอเวลไม่วะร้อยมันขยายไม่ได้แล้วเนี่ยโคตรอยากได้ดูปืนโคตรเท่จะดูข้างบนเท่านั้นดูมีเครื่องแล้วโคตรเท่ดูเกาะหุ้มเลยเย็ดไหนปืนวะยิงแสงเลเซอร์จากปีกเหรอไม่ใช่มันเลือดดำน้ำเลยเต่าเหมือนเต่าอุ้ยปืนคนใหญ่ไม่อัปเกรดปืนมึงเคยเห็นหุ่นโดนปะเอาทำแบบนั้นไหมจัดไปไม่ใช่
ไปให้เขายิงอะแป๊บหนึ่งยังไงวะเฮ้ยเสียงใหม่มาต่อหนูดมทำยังไงวะจำรูปแบบไม่ได้วะจำได้แค่มีใบพัดสีอันแต่ปืนนะเด็กมีปืนบอกเดียวเองไม่ใช่เหรอติดใต้ท้องแต่นี่บอกเดียวคงไม่ไหวงอนี่ใช่ป่าวะมวยมั่นใจทำสีอยู่นั่นแหละยังไม่ลองใบพัดเลยนั่นไงใบพัดไม่มีใบพัดเงี้ยมีแต่ใบพัดแบบติดเรียบร้อยว่าติดข้างไม่ติดตรงนี้ติดตรงนี้ได้กูทำไมอันนี้ถูกสองอันเนี้ยมันจะห่างไว้ไหนนี่ก็พอแล้วแค่นี้แหละทำอะไรยุ่งยากมันจะหนักไหมวะใส่บล็อกซะเยอะเลยจะขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นเรามีตัวช่วยเห็นคนเลยแง่พอดีเด้ขอให้พ่นใหญ่ไงแจมนี่ไว้พ่นไว้ขับเคลื่อนซื้อมา2 อันนี่หางเสือดีกว่านี่ไว้เลี้ยวเอาเฮ้ยซื้อมาอีกอันหนึ่งตังค์มีมัน10,000ละตังค์มันคือคนเร็วเล่น2 ตาดีเขาเนาะมีไฟก่อนนะมีไฟก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดตฮอนเล่นตามนี้ก่อนนี่อ่ะปืนเขาตีกันอย่างนี้ถ่วงน้ำหนัก3-4ถ่วงน้ำหนัก4 อัน1-2-3-4จะไหวไหมวะใส่ถ่วงน้ำหนักไปแล้วติดปืนติดไปตรงนี้ถ่วงน้ำหนักลบไปเถอะไม่ต้องถ่วงแม่เอาวางตรงนี้แทนผมไม่ใช่พื้นที่กว้างเรียบร้อยแค่นี้แหละไปทำให้พวกเรากดมือเองจะได้อยู่ ไม่ใช่คอยไหลอยู่แทงล่างเรียบร้อยไม่เหมือนหุ่นยนต์นะอุตส่าห์ติดล้อให้มันบินด้วยแม่งไม่บินไม่เหมือนหุ่นยนต์ตัวนั้นมันบินโคตรสูงอะแล้วสร้างไดโนเสาร์มั้งแต่โหฝรั่งแม่งเก่งเรานี่อะไร
สร้างอะไรเนี่ยคุณโดนแม่งมีไอโฟนรอบมีที่ไหน ปืนนี้อยากได้ไหมให้ลองทักไปดิโอเคให้ฝรั่งไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไรมีแต่คนไทยเนี่ยเอาตัวอักษรมาแปลง ให้เอาตัวอักษรมาให้นี่อะไรแปะมันไม่ได้แปะมันคอบยเอาละนับถอยหลัง0ว้าวเฮ้ยมันถอยหลังเองเลยบินเองเลยรู้ละควรแก้ไขตรงไหนรอเป่ารอเป่าเวลาเลี้ยวมีไอ้พวกเลี้ยวนี่ใครเนี่ยเอาพวกเราขาหายไปไหนเอ้ยกูบินขึ้นไม่ได้เอ้ยมันกลับมันล้มอยู่เย็ดเก็บได้คันหนึ่งขนาดเสียศูนย์แล้วนะเสียศูนย์ตั้งแต่สร้างโอ้ยปืนแรงอ่ะปืนพังซะไม่พังวะเอ้าไอ้2คันนั้นหายไปแล้วไอ้คันนี้ยังมีไปไหนมีคนล็อกน้องกูนี่ขึ้นไม่ได้ชนเนาะอะไรชนเนาะอุ้ยหลบเอียงไม่เอียงหลบป่าหรอกไอ้พ่นพังอะไรพังวะปีกพังปีก2 ปีกเลยว่าทำไมแม่งไม่บาลานซ์กันแม่งใส่อยู่ไงโอ้ย2 นัดล่วงช่วยกันลุ้มใช่ไหมเนี่ยคันที่ยิงกูเนี่ยปืนใช้ปืนรถถังไม่มีสีดำด้วยเวลมันสูงเดี๋ยวก่อนลองดูเวล6ก่อนรู้จะอะไรจะมารู้แหละทำไงไอ้พ่นอุ้ยได้โบนัสด้วยเวลอัพแล้วมึงกินปลดล็อกอะไรมากดอะไรวะคิวประเทศไทยวะเฮ้ยที่มันมือหุ่นยนต์นี่มึงใช่ปะคล้ายๆกล้ามปูอยากได้ธงประเทศไทยให้รู้ไปเลยว่าเล่นคนไทยเล่นเนี่ยของใหม่ขาอะไรอ่ะไม่ทำอะไรเนี่ยเซ็นเตอร์เซนซื้อนะของใหม่ซ่อมแป๊บอันนี้มันพุ่งไปกลับกี่โมงอะกลับไปไหนเดี๋ยวกูตีหอนก่อนแล้วมึงค่อยกลับอัปเดตมาตั้งนานแล้วย้ายจุดไอ้พวกแค่นี้เนาะเย่เพลงเกมแล้วก็เดทพรุ่งนี้มาป่ะน่ะดูว่าวันนี้วันอะไรวะเสาร์
เดือนนี้เดือนวันที่เท่าไหร่ปิดเดือนเลยมีนาก็มีนาไปสุพรรณมั้งสุพรรณบางทีอาจจะไม่ได้ไปงานบวชลำดับ2ยังไม่ยิงยังไม่รู้ที่อะไรเดี๋ยวพอลงมาในนี้ดูเสียศูนย์อย่างเดียวเลยก็สเปซบาร์คือมันพุ่งไปไหนไม่รู้มันพุ่งวนรู้สึกว่าข้างหนังมันอ๋อนี่ไงหนักตรงนี้นี่ไอเสียเนี่ยทำให้มันบาลานซ์ตรงกลางบินหลบเฮ้ยUFO ด้วยว่ะปีนไม่โดนเลยวะนี่คันนี้ว่าจอดเฉยโดนปืนรถถังยิงนัดเดียวเองรู้เรื่องเอ้ยตกโอ้ยปืนรถถังแม่งแรงว่ะโอ้ยไปแล้วเหลือแต่พ่นปืนหมดโอ้ยแม่งบินเร็วไปแม่งป่องไอ้แม่งอยู่เลยโอ้ยยิงแม่นว่ะตัวกลางอากาศเลยอยากดูหุ่นโดนอ่ะก็อยากดูUFO อ่ะกดไม่ได้อ่ะให้ดูนี่ก่อนเฮ้ยคันนี้แม่งไม่มีบาลานซ์เลยโอ้ยมันมีแต่คันเล็กๆว่าทีมกูเกือบพังหมดเพราะคันนี้มันจะพังมาแล้วนี่คันนี้มันไม่ได้ทำแซมตัวเองอะไรเลยมันไม่มีพังอะไรสักนิดสร้างอะไรเนี่ยใครคิดวะไอ UFO พังยังวะพี่ยานนี้คันนี้ไม่คล้ายๆกูอ๋อคันนี้ดูคันนี้ดูไปดูไอแพนกวินดีกว่าใช่นี่บอกว่าไม่ใช่โอ้ไม่แถดินไปเลยแล้วมันเสียงไม่ออกไปซ่อมเลยนะฮัลโหลไวต้องมีคนสูงอะต้องมีคนสูงสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ